เอาละครับและในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาแนะนำเทคนิคไม่รับในการฟาร์มแร่ยังไงให้ได้เยอะๆแบบนี้นะครับผมซึ่งปัจจุบันนะครับพี่สิบจะมีแร่เดโมไนท์นะครับผมจะอยู่ที่172ก้อนนะครับผมแล้วก็จะเป็นแร่ดาร์กไนท์อยู่ที่45ก้อนนะครับผมแล้วก็จะได้พวกแร่แมกมามาอยู่ที่ประมาณ150นะครับผมซึ่งตัวแร่ที่หายากที่สุดนะครับมันก็คือแร่ดาร์กไนท์ มีโอกาสได้อยู่ที่1ใน6,655นะครับรองลงมาก็คือเป็นแร่เดโมไนท์นั่นเองนะครับผมโอกาสอยู่ที่3,666นะครับผมแล้ววันนี้พี่สิบก็จะมาแชร์เทคนิคว่าฟาร์มยังไงให้ได้เยอะๆแบบนี้นะครับผมโดยวิธีการฟาร์มนะครับผมไม่ยากเลยครับก่อนอื่นจะต้องทำการเตรียมจอบหรือว่าพิกแอคก่อนนะครับซึ่งจอบก็ใช้ตามงบได้เลยครับใครมีเงินประมาณไหนใช้เท่านั้นครับซึ่งจอบราคาที่ถูกที่สุดนะครับผมแนะนำก็จะเป็นในส่วนของตัวอาร์เคดนะครับผมซึ่งเขาจะบวกลักอยู่ที่50%นะครับแล้วก็อัดรูนเป็นลักหมดเลยนะครับทุกคนแต่ว่ารูนอันนี้พี่ติบไม่ได้ค่าสถานะที่แม็กนะครับผมซึ่งถ้ามันบิวสูงสุดนะครับมันสามารถบิวได้อยู่ที่48%นะครับผมเพื่อนๆก็ไปหาลัก16 3เม็ดเอามาใส่ได้เลยครับในกรณีนี้ก็คือคนงบน้อยนะครับผมหรือว่าคนเพิ่งมาเล่นนะครับให้ใช้เป็นพิกแอคตัวนี้ไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าหากใครมีงบหน่อยนะครับพี่สิบก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัวพิกแอค500,000หรือว่าจอบ500,000นะครับผมนั่นก็คือตัวเดโมไนท์นั่นเองนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้นะครับลักมันจะเยอะกว่า 1% ก็จริงครับแต่ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าดาเมจเขาจะสูงถึง180เลยครับผมถ้าเปรียบเทียบกับในส่วนของตัวพิกแอคอาร์เคนนะครับผมจะอยู่แค่เพียง115เท่านั้นนะครับ ซึ่งรูนที่พี่สิบทำการบิวนะครับพี่สิบจะใส่เป็นในส่วนของตัวรัก2ก้อนนะครับนั่นก็คือ16 2ก้อนรวมกันเป็น32แต่ใครจะใส่รักเป็น16 3ก้อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่พี่สิบใส่2ก้อนแล้วอีกก้อนหนึ่งพี่สิบจะใส่เป็นในส่วนของตัวเพิ่มโอกาสดรอปแรกอีก1อันนะครับห้อยเอาไว้นะครับซึ่งรูนชนิดนี้ไม่สามารถสแต็กได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนบิวเลยใครจะบิวแบบรัก3ก็ได้หรือว่ารัก2ไปใส่สปีดหรือไปใส่ดาเมจก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้พี่สิบใส่มาเป็นเพิ่มโอกาสดรอปแรกเพิ่มอีก1เม็ดนะครับผมอ่ะ นอกจากจอบแล้วนะครับผมหรือว่าพิกแอคแล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของตัวเซิร์ฟวีนะครับก็ใครไม่มีเซิร์ฟวีแนะนำให้ไปซื้อเซิร์ฟวีนะครับผม100โลบัคนะครับผมเท่ากับว่าห้องนั้นจะเป็นห้องของเราไม่มีใครมาแย่งนั่นเองนะครับสาเหตุที่ว่าทำไมต้องมีเซิร์ฟวีเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะครับแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นนะครับเนื่องจากว่าพี่สิบอยู่ในหน้าร้านค้านะครับผมที่เป็น Potion Shop นะครับผมสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือน้ำยารักนะครับผมอย่าลืมซื้อติดไว้นะครับสามารถติดไว้ได้สูงสุด10อันนะครับผมแล้วก็น้ำยา Minor Potion นะครับผมถ้าทุกคนเตรียมพร้อมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถนะครับไปทำการฟาร์มได้เลย แต่ถ้าจะฟาร์มให้คุ้มค่านะครับพี่สิบก็จะแนะนำช่วงอีเวนต์วีคเอนนะครับเขาจะมีบูธในส่วนของตัวความสามารถเป็นอีเวนต์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วแต่อาทิตย์ว่าอาทิตย์นั้นเขาจะบูธเป็นอะไรครับอย่างอาทิตย์แรกตอนที่เกมมีอีเวนต์ครับเขาจะบูธลักคูณ2นั่นเองครับแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาครับเขาจะบูธในส่วนของตัวไมเนอร์ซึ่งมันจะทำให้เราตีแร่ได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นไหมพอทุกคนเข้ามาในเหมืองแร่นะครับจะไม่มีคนอื่นเลย สิ่งแรกที่ควรทำนะครับผมนั่นก็คือการตีแร่ในส่วนของพวกเบสเซนคอกับเบสเซนเวนให้หมดนะครับให้เหลือแต่โวลคานิกร็อกนั่นเองนะครับผมไม่ใช่แร่สิเป็นหินใช่ไหมเนี่ยครับถ้ามันยืนคู่กันแบบนี้ทุกคนก็ตีทิ้งไปได้เลยนะครับผมแล้วก็รอในส่วนของตัวโวลคานิกร็อกมันเกิดนะครับซึ่งแล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับก็คือถ้าหากเราตีไปแล้วนะครับเราจะต้องทำการเปิดหน้าหินเอาไว้นะครับถ้าเราไม่เจอแร่ที่เราต้องการใช่ไหม เราก็ทำการย้ายไปตีหินก้อนอื่นครับอย่างอันเนี้ยมันมีแค่ในส่วนของตัวออ s ซิเดียนซึ่งพี่ติบไม่อยากได้ออ s ซิเดียนพี่ติบก็จะไปตีแร่อื่นนะครับผมและที่สำคัญนะครับทุกคนอย่าลืมกินน้ำยาโพชั่นเอาไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้พี่ติบจะกินน้ำยาโพชั่นไว้สัก10นาทีนะครับแล้วก็จะทำการไล่ตีในส่วนของตัวพวกเบสเซนคอร์เวสเซนเวนออกให้หมดเลยนะครับเปิดไฟไว้ด้วยแล้วก็อีกเทคนิคลับนิดนึงนะครับไม่ลับหรอกก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ถ้าใครมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมเนื่องจากว่าในห้องมันค่อนข้างมืดนะครับพี่สิบแนะนำให้ปรับกราฟิกลงมานะครับผมให้ต่ำที่สุดเลยครับผมเท่าที่ต่ำได้ในส่วนของตัวห้องมันก็จะสว่างขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่สิบขอทำการไล่ตีแร่พวกนี้ให้หมดแล้วพี่สิบจะทำการเร่งสปีดคลิปไปเลยนะครับ
พอมาถึงตรงนี้นะครับถ้าหากทุกคนกลัวมอนมันรำคาญนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะลากมอนลงลาวาได้นะครับแต่ทุกคนอย่าไปตีมันนะอย่าไปตีมันต้องลากมันให้ลงลาวาครับผมส่วนใครที่ใส่เกราะสะท้อนนะครับพี่สิบแนะนำให้ถอดเกราะสะท้อนออกเพราะอะไรครับผมเพราะว่าเกราะสะท้อนมันจะทำให้มอนเหล่านี้ครับผมตายได้นั่นเองนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่สิบจะไล่ส่วนไอตัวเนี่ยครับวิธีการไล่ก็คือให้ทุกคนทำการหันหน้านี้มันจะเดินถอยหลังครับนี่ก็เป็นเทคนิคการไล่มอนลงเหมืองลาวาครับพอมันอยู่ในลาวามอนเหล่านี้ครับมันก็จะไม่มากวนใจเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้พี่ติบก็จะทำการเร่งในส่วนของตัวขุดพวกเบสเซิลเวนเบสเซิลคอออกให้หมดนะครับนี่ครับในระหว่างที่พี่สิบกำลังขุดเบสเซนเวนนะครับพี่สิบก็เจอแร่เดโมไนท์ครับถ้าหากเราเจอแร่เดโมไนท์แบบนี้ครับให้ทำการขุดได้เลยนะซึ่งมันเป็นแร่ที่หายากนะครับแต่ตัวเดโมไนท์มันจะไม่หายากเท่ากับไอตัวดาร์กไรท์นะครับผมนี่พี่สิบก็ได้แร่ระดับมิสติกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่สิบก็จะทำการขุดเบสเซนเวนทิ้งต่อไปนะครับในระหว่างนี้ครับพี่สิบก็จะทำการไล่นะครับผมตัวไพโรแมนเซอร์ออกไปครับผมไม่รู้อ่านชื่อมันถูกหรือเปล่าตัวนี้ครับพี่สิบก็จะลากเป็นโลกสเกเลตันลงมานะครับนี่ลงมาไม่ให้มันกวนใจเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าพี่สิบก็เจอสลามนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้พี่สิบขอทำการทุบหินที่ไม่ต้องการออกก่อนแล้วก็จะเอาสลามลงมาข้างล่างนะนี่สลามลงมาโอเคนี่ครับในระหว่างที่เราไล่เกียร์หินถ้าหากมีหินก้อนที่มันเกิดคู่กันแบบนี้ครับทุกคนก็สามารถตีไปได้เลยนะเพราะว่ามันจะประหยัดเวลาได้เท่านึงครับในขณะที่เราไปไล่ตีทีละหินครับถ้าเรายืนตีตรงที่มันเป็นหินคู่เราก็จะสามารถเปิดหน้าแร่ได้ภายในเวลาเหมือนกับเราตีแค่ก้อนเดียวครับแต่มันสามารถเปิดหน้าแร่ได้ถึง2อันมันจะประหยัดเวลานั่นเองครับแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้แร่นะครับผมในส่วนของตัวไม่ใช่แร่สีหินไอตัวโวลคานิกบล็อกนะครับมันไปเกิดใกล้ๆกันใช่ไหมเพื่อนๆก็แนะนำนะครับพี่ติบให้ทำการไล่ตีนะครับไอพวกหินที่มันชอบอยู่แบบโดดๆครับตีทิ้งไปเลยนะครับผมตีให้แตกไม่ต้องให้เลี้ยงเลือดเอาไว้ครับสมมุติว่าอย่างกองเนี่ยพี่ติบไม่อยากได้ใช่ไหมอยากให้มันไปเกิดตรงอื่นๆที่มันอยู่ใกล้กันครับพี่ติบก็จะทำลายมันเลยนะครับถึงแร่มันจะไม่มีหินที่เราต้องการระดับมิสติกหรือว่าเป็นพวกระดับรีเจนพวกแมกมาไนท์อะไรต่างๆหรือว่าหินไฟครับเราก็ทำการทุบทิ้งเพื่อให้มันไปเกิดยังจุดอื่นได้ครับนี่ครับเดี๋ยวพี่ติบจะไล่ตีนะอย่างตรงนี้ครับมันจะเกิดแค่อันเดียวใช่ไหมก็ตีทิ้งได้แต่ว่าในเซิร์ฟวีทุกคนไอ้ตรงเนี้ยครับมันสามารถมีหินเกิดคู่ซ้อนกันได้นะก็ต้องอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงครับว่ามันจะเกิดหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่เกิดมันอยู่เดียวๆนะครับเราก็ทุบทิ้งได้ครับผมไม่เสียหายครับนี่ไม่มีแร่อะไรครับมีแค่ออฟซิเดียน โอเคครับหลังจากที่พี่สิบทำการเคลียร์แร่จนพอใจแล้วนะครับผมก็ให้ทำการอัดน้ำยานะครับผมไปได้เลยนะทุกคนเรากินไปทีเดียวเลยนะครับอาจจะกินไว้สักประมาณ15นาทีแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนแล้วเราจะได้ขุดยาวๆไม่ต้องมากินน้ำยาบ่อยๆนะครับผมซึ่งถ้าหากโชคดีนะบางทีนะครับแร่มันอาจจะเกิด3กองก็ได้แต่ว่าตอนนี้ครับพี่สิบก็พอใจแล้วมันมีหินคู่ครับผมอยู่2ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพี่สิบก็จะวิ่งโยกสลับไปมาจนกว่าจะได้แร่ระดับมิสติกที่ต้องการอย่างเช่นเดมอนไนท์แล้วก็ดาร์กไรท์นั่นเองครับผมตอนนี้ไม่มีนะครับต้องคอยดูดีๆนะอันนี้มันเป็นโอฟซิเดียนนะครับถ้าไม่ได้เป็นแร่ที่เราต้องการพี่สิบก็ทำการโยกมาตีตรงนี้ต่อครับผมเขาตีแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแร่จะออกนะครับโอเคครับแล้วอย่างตอนเนี้ยแร่ไฟมาใช่ไหมแต่ว่าพี่สิบไม่อยากได้แร่ไฟครับพี่สิบก็จะปล่อยมันรีครับแล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมเช็คกระเป๋าด้วยนะครับผมว่ากระเป๋าเต็มหรือเปล่าถ้าหากกระเป๋าเต็มต่อให้มันดรอปแร่ระดับมิสติกมานะครับผมเท่ากับว่าเราจะไม่ได้แร่ชิ้นนั้นเลยนั่นเองนะครับผมต้องระวังนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไอหินตรงเนี้ยมันอยู่เดียวๆใช่ไหมพี่สิบก็อาจจะตีทิ้งไปอีก1 ทีครับผมให้มันโอกาสเกิดไปอยู่ที่อื่นนะครับแล้วก็พี่สิบก็จะไปไล่ตีหินคู่ต่อนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่สิบจะลองฟาร์มให้ดูนะครับว่าจะได้แร่ดาร์กไนท์และเดโมไนท์เยอะแค่ไหนนะครับผม
โอเคครับนี่ตีไม่ทันขาดคำครับได้แร่ดาร์กไลท์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ทุกคนสังเกตดูดีๆนะแร่ดาร์กไลท์มันจะคล้ายๆกับชาไข่มุกนะครับแล้วก็จะมีออร่านิดหน่อยครับใครที่มองไม่ถนัดก็อย่าลืมปรับกราฟิกให้มันต่ำลงมานะครับผมนี่ฮะพี่สิบได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาตีตรงหินคู่ต่อ อันนี้จะเป็นโอ s ซิเดียนนะครับต้องคอยสังเกตดีๆนะทุกคนแร่มันจะคล้ายๆกับตัวดาร์กไรนะครับผมแต่ว่ามันจะคุกๆขะๆกว่านิดหน่อยนะครับทุกคน นี่ครับพอพี่สิบได้แร่เดโมไนท์ใช่ไหมครับพี่สิบก็จะหันมาตีแค่อันเดียวแล้วก็อีกหินหนึ่งนะครับพี่สิบก็จะปล่อยมันรีนั่นเองนะครับผมนี่ได้แร่เดโมไนท์มาแล้วอีกเม็ดหนึ่งนั่นเองนะครับผมเห็นไหมน้ำยานะครับผมกดไป10 นาทีหลังจากที่ได้แร่ตัวดาร์กไรท์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับตอนนี้ได้เดโมไนท์มาอีกแล้วนะครับผมโอ้โห10 นาทีได้มา2 เม็ดก็ถือว่าค่อนข้างไวนะครับทุกคนนี่ขนาดพี่สิบก็คือไล่วิ่งตีหินแบบทิ้งนะครับไม่ได้ว่าตีแค่เฉพาะ2 อันนะถ้าหากเราปั้นนะครับผมให้ตัวแร่โวลคานิกร็อกนะครับมันยืนคู่กันแบบว่าตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนู้นนะครับทุกจุดนะเรียกอย่างน้อยครับผม10 นาทีนี่ก็คือ2-3 เม็ดมีให้เห็นครับตรงนี้เหมือนจะได้แร่คู่แต่ไม่รู้จะตีโดนหรือเปล่านะทุกคนมันต้องยืนเฉียงๆพี่สิบก็ไม่ค่อยชำนาญครับผมถ้ามันห่างกันเกินไปแบบเนี้ยมันสามารถตีคู่ได้แหละแต่ว่าพี่สิบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับถ้าตีคู่ไม่ได้เราก็ตีให้มันเปิดหน้าไปอันนี้เป็นอ s ซิเดียน2 เม็ดนะครับเราก็จะไม่เอาใครต้องการอ s ซิเดียนในการทำแร่ต่างๆก็สามารถเอาได้นะครับผมพี่สิบก็จะกลับมาตีแร่คู่ต่อนะครับนี่เห็นไหมได้อีกเม็ดละดูดิเวลายังเหลือเลย10 นาทีได้มา3 เม็ดเป็นเดมอนไนท์2เดมอนไนท์2ครับผมแล้วก็ดาร์กไลท์ใช่ไหม1ครับผมนี่เท่ากับว่าตั้งแต่พี่สิบมาทำคลิปรวมถึงตอนมานั่งเคลียร์เปิดแร่เปิดหน้าเปิดอะไรต่างๆครับผมทำให้มันเป็นโวลคานิกก็ตอนนี้ได้เดมอนไนท์ไป3 เม็ดแล้วก็ตัวดาร์กไลท์ไปทั้งหมด1 เม็ดนะครับผมรวมทั้งหมดได้4 เม็ดเห็นไหมทุกคนถ้าเรายังไม่เปิดอ่านแชทครับมันก็จะขึ้นเลยว่าเราได้ของอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่สิบลืมไป1 อย่างนะครับผมนั่นก็คือ Achievement นะครับทุกคน Achievement ทุกคนอย่าลืมมาเลือกเป็น Luck Boost นะครับผมถ้าใครออนครบ100 ชั่วโมงนะครับผมก็จะได้ Luck Boost เพิ่มขึ้นอีก 40%นั่นเองอันนี้ลืมพูดถึงได้ยังไงครับเนี่ยของสำคัญเลยนะครับโอเคครับนี่พี่สิบก็เจอเป็นแร่แมกมาไอนะครับผมซึ่งพี่สิบต้องการแร่แมกมาไอนะครับพี่สิบก็จะตีแร่ชนิดนี้ให้มันแร่ตีในส่วนของตัวหินนะครับให้มันแตกเพื่อที่จะเอาไปคราฟอาวุธนะครับผมและนี่ก็เป็นเทคนิคไม่ลับในการฟาร์มแร่ยังไงให้ได้เยอะๆนะครับผมถ้าใครอยากได้แร่ระดับมิสติกนะครับผมก็อย่าลืมลองเอาไปปรับใช้กันด้วยนะครับผมใครไม่มีเซิร์ฟวีก็ลองหารกับเพื่อนๆในการซื้อเซิร์ฟวีดูก็ได้นะครับผม จะได้มาช่วยกันฟาร์มเหมืองแร่ที่เป็นโวลคานิกนะครับผม และถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพี่สิบด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบายบายยะฮู